เรานะไม่อ่ะเราเลิกกันเถอะโอ้ทำไมเยอะฝากให้เฮ้ยไปไหนไปมองหน้าหาเลยไม่เอาไม่ต้องมายุ่งกับผมเขาขอโทษเราดีกันนะจริงเหรอนี่รู้เปล่าฉันรักเธอมากเลยนะจริงเหรอฉันก็เธอนะเฮ้ยเจ้าเฮ้ยลูกเป็นไรอ่ะลูกคุณเป็นอะไรอ่ะไม่เป็นไรผมเป็นหมอผมรู้ดีผมขอดูหน่อยนะเห็นไหมคะไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนแต่หวัด 2009 ก็สามารถเข้าสู่ถึงตัวคุณได้ถ้าคุณไม่รู้วิธีป้องกันMueren ya las ilusiones del ayer.